ใจเย็นๆใจเย็นๆตอนนี้รถกำลังถอยเข้าเทียบนะครับยาวเกินตลอดเยอะอะไรวะกูมาเกิดเหตุสับสนขึ้นเล็กน้อยครับเห็นไหมไปขึ้นด้านนู้นนะนี่ทางเซานะครับนี่ทางเซา
ถโดยสารจากคาดิกรุงเทพปลายทางนี้บ้านหลวงโดยที่เที่ยวจากสะพานเขาได้เรือส่งอาทีไปคลองดุจจรแถวไปคลองเปลตลอดสายทางนี้บ้านหลวง จะมันจะเดินมาเซเว่นกันนะไกลนะคะแล้วเราก็มาถึงที่หยุดรถพัทยาใต้ครับ พัทยาใต้ เอามาถ่ายรูปกันมาตอนนี้ผมก็มาถึงที่แหลมบาลีไฮพัทยาใต้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นเมืองพัทยาครับ ตอนนี้เรือก็ได้ออกจากท่าเรือพัทยามุ่งสู่เกาะล้านนะครับ กี่นาทีอะ
พี่ขอเสื้อหน่อยครับ นี่เนาะ เคโอเนี่ยไม่รู้ กูจะกอบพวกมึงตอนเขาบอกว่าข้างหน้าร้อนกูก็ว่าน่าจะร้อนจริงนั่นแหละกูว่า จริงๆอ่ะเฟิร์สมันต้องขอเครดิตใช่สุดภาคทะเลนู้นคือหัวหินพัทยาตรงพัทยาจะติดกับหัวหินยังไงภาคกระ ครับ ปามเหรอ ตอนนี้เราก็มาถึงที่เกาะล้านแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ โอเคเกาะล้านท่าเรือเกาะล้านนะ ซึ่งผมก็ขอสารภาพตามตรงเลยว่าเมาเรือมากครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปดูแถวๆนี้นะครับว่าจะมีอะไรน่าสนใจนะครับนี่ อันนี้ไม่น่าเล่นหรอกถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวดีจัดสมุนก่อน ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หาดนวลนะครับ ที่เกาะล้านครับ แล้วก็เราอ่ะขายกันสิเป็นไหนเหรอ วิดีโอนี่ครับโอเคร้านนี้เราก็เช่ารถมานะครับ โอเค คนขับคนนี้ก็รอมากนะครับ เฮ้ยเฮ้ย ส่วนคนที่อยู่ท้ายสุดก็วิเศษมากครับครับผม ยายยายอะไร และนี่ก็คือ รถเล็กขึ้นไม่ได้ ประแจรถขอดูประแจรถหน่อย น้ำมันหมด ขอดูประแจรถหน่อยประแจรถมันก็ ปลาแจ กลายเป็นรูปประค แจค่ะไม่ใช่ปลาแจรถนะไม่ใช่ ำต้อง ปลาแจ ป่าแจครับป่าแจครับ โอเคครับโอเคตัดภาพไปแล้วเราจะเจอกันหาดต่อไปครับผม ดูที่ไข่มันกินไงไข่มันทำได้ ตรงนี้ก็จะเป็นโขดหินนะครับ เราอยู่ที่หาดตายายนะครับ ยาย เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ ตรงไหนเอ่ย เนี่ยตัวเป็นยังไงอ่ะจุดไข่ไข่กระลังหรือว่าอะไรมือจะจับดูดิถือว่า